เด็กฝึกชายหญิงฝึกในตึกเดียวกันแต่ไม่มีสิทธิ์ได้เจอกันมีกฎเหล็กมากมายที่ต้องปฏิบัติตามแม้กระทั่งไปเที่ยวก็โดนสั่งห้ามชีวิตเด็กฝึกไอดอลโหดมากๆบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าการเข้าไปเป็นเด็กฝึกในค่าย K-POP นั้นนอกจากจะมีการฝึกซ้อมที่หนักมีความกดดันมหาศาลแล้วพวกเขาก็ยังต้องทำตามกฎของค่ายอย่างเคร่งครัดถ้าฝ่าฝืนก็ถูกให้ออกจากการเป็นเด็กฝึกได้เลยสำหรับค่าย YG ก็มีกฎที่ต้องปฏิบัติตามเช่นกันซึ่งกฎเหล็กเหล่านี้ก็ไม่ได้มีอยู่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่เป็นการบอกเล่าจากรุ่นพี่ที่ผ่านการเป็นเด็กฝึกของ YG ซึ่งกฎก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ข้อที่เด็กๆที่เข้ามาทำตามความฝันที่ค่าย YG จะต้องรู้จักและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในทุกนาทีที่อยู่ในการดูแลของค่ายก็มีตั้งแต่กฎข้อ 1 ห้ามเดทซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของวงการเพลงในเกาหลีใต้ที่จะมีการออกกฎห้ามออกเดทของเด็กฝึกเพื่อที่จะให้พวกเขาได้โฟกัสกับเส้นทางของการเป็นเด็กฝึกการเป็นไอดอลที่เพรียบพร้อมและป้องกันปัญหาต่างๆตามมาจากการออกเดทด้วยจีซู Blackpink เองก็เคยเล่าว่าผู้ชายและผู้หญิงในค่ายตอนที่เป็นเด็กฝึกเนี่ยจะถูกแยกออกจากกันอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้พบเจอกันยกตัวอย่างเช่นเวลากินข้าวในโรงอาหารถ้าผู้ชายกินข้าวตอน6 โมงเช้าผู้หญิงจะได้กินตอน7 โมงแล้วถ้า7 โมงแล้วเนี่ยผู้ชายก็ยังกินไม่เสร็จก็จะมีเมเนเจอร์มากั้นเอาไว้เรียกได้ว่าเมเนเจอร์เองเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักเพื่อไม่ให้เด็กฝึกหญิงชายเจอกันนะคะเรื่องนี้เนี่ยจริงจังสุดๆ 2. ห้ามเที่ยวคลับก็เป็นกฎเบสิกที่ทุกค่ายจะต้องมีกฎนี้เนี่ยห้ามไม่ให้ศิลปินรวมถึงเด็กฝึกในค่ายของตัวเองออกไปเที่ยวในคลับหรือไนท์บาร์ต่างๆเพื่อป้องกันการเมาขาดสติและก็เป็นภาพที่ไม่ดีออกสู่สายตาสาธารณชนและก็ป้องกันไม่ให้มีปัญหาต่างๆที่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ตามมาในภายหลังด้วยครั้งหนึ่งสาวๆ Blackpink ได้เข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการพักจินยอง Party People ซึ่งบรรยากาศของรายการเนี่ยจะเหมือนอยู่ในผับเลยสมาชิกทั้ง4คนก็ดูตื่นตาตื่นใจมากๆเพราะนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดบิวต์ที่พวกเธอเหมือนได้เข้าคลับเจนนี่บอกว่าวันนี้เราทำผิดกฎ2 ข้อคือดื่มกับเข้าผับนี่คือวันประวัติศาสตร์เลยลิซ่าก็บอกว่านี่คือครั้งแรกที่ฉันได้เข้าผับเลยก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่ากฎห้ามเข้าผับเนี่ยเป็นกฎเหล็กจริงๆต้องเดบิวต์แล้วเท่านั้นถึงจะสามารถไปเที่ยวผับบาร์ได้ข้อ 3. ห้ามดื่มและสูบบุหรี่ก็เป็นข้อห้ามที่คล้ายกับข้อก่อนหน้าเลยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจออกสู่สาธารณะและอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงกับตัวเด็กฝึกที่อาจจะได้เป็นศิลปินในอนาคตก็ต้องมีการห้ามดื่มแอลกอฮอล์และห้ามสูบบุหรี่อย่างเคร่งครัดเพราะในสังคมเกาหลีถ้าไอดอลถูกขุดว่าเคยทำแบบนี้ตอนที่เป็นเด็กฝึกเนี่ยจะถูกสังคมประณามและอาจจะต้องออกจากวงได้เลยข้อ 4. ห้ามสักลายแน่นอนว่าศิลปินนักร้องนักแสดงดาราถือเป็นตัวอย่างของเยาวชนในสังคมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายๆครั้งที่ศิลปินทำอะไรบางอย่างลงไปแล้วมันก็สามารถเป็นกระแสสังคมทำให้คนทำตามได้เช่นเดียวกับเรื่องของการสักศิลปินเกาหลีมีอิทธิพลอย่างมากในเรื่องของการเป็นตัวอย่างของเยาวชนรอยสักจะอยู่กับตัวศิลปินไปตลอดและค่อนข้างเป็นปัญหาในการออกรายการทีวีหรือรายการเพลงต้องมีการปิดรอยสักทุกครั้งเพื่อให้ฉายออกอากาศได้ซึ่งก็ไม่เว้นแม้แต่การติดแทททูอีกด้วยสำหรับค่าย YG ถ้าเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วก็สามารถขออนุญาตสักได้นะคะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้สักในร่มผ้าในจุดที่มองไม่ค่อยเห็นเวลาออกกล้องเวลาถ่ายทำก็จะสามารถเซ็นเซอร์ได้ง่ายกว่าการสักในจุดที่มองเห็นได้ง่ายนั่นเองข้อ 5. ห้ามขับรถและซื้อรถเด็กฝึกและศิลปินในค่าย YG ทุกคนห้ามซื้อรถและห้ามขับรถนะคะ
คาดว่ากฎข้อนี้เนี่ยน่าจะมีขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของตัวศิลปินแล้วก็คนในค่ายนั่นแหละโดยครั้งหนึ่งมิโนวงมินเนอร์แล้วก็เพื่อนๆในวงนะคะก็ได้อธิบายว่าค่ายไม่อนุญาตให้ขับรถหรือซื้อรถถ้าพวกเราต้องการที่จะซื้อรถเราต้องขออนุญาตบริษัทก่อนก็คือห้ามซื้อรถโดยที่ไม่บอกค่ายต้องมาบอกให้ค่ายรับรู้ด้วยก่อนจึงจะสามารถซื้อรถหรือว่าขับรถได้เพื่อความปลอดภัยและค่ายเองก็จะได้คอยดูแลคอยเช็คศิลปินเวลาที่เดินทางไปไหนมาไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ายก็จะได้ไปช่วยเหลือได้ทันซึ่งประเด็นปัญหาที่เกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ของศิลปินก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆกลายเป็นข่าวส่งผลเสียต่อศิลปินหลายคนแล้วก็เลยต้องระมัดระวังในเรื่องนี้มากๆเลยทีเดียวข้อ 6. ห้ามทำศัลยกรรมแน่นอนว่าศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้เป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะทำศัลยกรรมทำเยอะบ้างทำน้อยบ้างแตกต่างกันไปทำแล้วดูดีขึ้นก็ส่งผลดีแต่ถ้าทำแล้วมีปัญหาตามมาก็คงไม่ดีแน่ YG ก็เลยมีกฎห้ามเด็กฝึกและศิลปินทำศัลยกรรมโดยเด็ดขาดสาเหตุเนื่องจากค่ายต้องการให้ศิลปินโชว์ความงามแบบธรรมชาติเอาไว้แต่ถ้าศิลปินโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สามารถทำศัลยกรรมได้โดยที่ไม่ต้องขอค่ายนั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่าการทำศัลยกรรมจะขึ้นอยู่กับการพูดคุยตกลงกับค่ายเลยนะคะถ้าค่ายมองว่าทำแล้วดูดีขึ้นก็จะขออนุญาตให้ทำได้อาจจะทำนิดๆหน่อยๆแต่ต้องไปทำในคลินิกที่ค่ายบอกเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีด้วยนั่นเองกฎข้อห้ามทุกข้อล้วนสามารถทำได้แต่มันมีข้อแม้ที่สำคัญที่ศิลปินในค่ายมักจะพูดถึงกันนะคะก็คือหากเราขออนุญาตบริษัทเราก็น่าจะทำได้เพียงแต่อย่าทำอะไรโดยที่ไม่แจ้งบริษัทก่อนนั่นหมายความว่าหากแจ้งแล้วและได้รับการอนุญาตกฎทุกข้อก็สามารถที่จะปฏิบัติแบบที่อยู่ในกรอบของมันได้นอกจากนี้ยังมีการห้ามแบบไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องของการไปเที่ยวด้วยเด็กฝึกนะคะจะไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองจากที่คังซุงยุนบอกมาว่าเขาไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองเลยแม้ว่าจะมีเวลาว่างก็ตามทริปเดียวที่ได้ไปเที่ยวก็คือทัศนศึกษาของโรงเรียนเพียงเท่านั้นซึงยุนบอกว่าตอนนั้นเราใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำเลยรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพราะทำอะไรแบบคนทั่วไปไม่ได้แล้วการเป็นเด็กฝึกในค่ายถือเป็นความลับห้ามบอกใครแม้แต่เพื่อนของตัวเองเพราะการเป็นเด็กฝึกในค่ายนั้นถือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินซึ่งต้องเก็บเป็นความลับไม่ให้ใครรู้จนกว่าจะเปิดตัวเพื่อสร้างกระแสและความตื่นเต้นให้กับแฟนๆที่จะได้รู้จักกับศิลปินใหม่นั่นเองซึ่งมันมีการรวมไปถึงการที่เด็กฝึกเนี่ยจะต้องไม่ใช้โซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยเพื่อเก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับให้ได้มากที่สุดเราก็เลยแทบไม่รู้เลยว่าเด็กฝึก YG มีใครบ้างหน้าตาเป็นยังไงมีใครที่จะได้เดบิวต์ในวงใหม่ของค่ายบ้างก็เลยเห็นแค่เด็กฝึกเก่าของ YG ที่ออกจากค่ายไปแล้วก็จะมีการเปิด Account โซเชียลมีเดียขึ้นมาเล่นเหมือนคนปกติทั่วไปเพราะว่าตอนที่เป็นเด็กฝึกไม่สามารถทำได้แน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแต่ต้องการที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองมีความรักมีความคิดมีความรู้สึกไม่มีทางที่จะมากำหนดชีวิตของใครได้แบบ 100% แต่เมื่อเลือกที่จะเดินในเส้นทางของอาชีพศิลปินมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติตามต้องเข้าใจว่าอะไรสามารถทำได้ตอนไหนและทำไม่ได้ตอนไหนบ้างเพราะหากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎก็จะไม่มีวันได้รับการสนับสนุนจากค่ายต้นสังกัดแน่นอนแต่โดยรวมแล้วกฎข้อห้ามทุกอย่างนั้นก็มีเพื่อป้องกันอะไรหลายๆอย่างให้กับศิลปินและเด็กฝึกที่มีอนาคตที่จะต้องไปอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในอุตสาหกรรมเพลงที่การแข่งขันสูงลิ่วและมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างสุดโต่งในการมองว่าไอดอลควรจะต้องเป็นคนที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีความด่างพร้อยหรือข้อเสียใดๆ
ถ้าเกิดเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยก็สามารถที่จะจบเส้นทางในวงการนี้ไปได้เลยก็เลยจำเป็นที่ต้องมีกฎเอาไว้ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้นั่นเองแต่ถ้าต้องการที่จะทำอะไรก็สามารถคุยกับค่ายได้บางครั้งบางเรื่องอาจจะต้องใช้ดุลยพินิจของค่ายในการตัดสินใจที่ดีที่สุดหากค่ายมองว่าทำได้พวกเขาก็จะได้รับอนุญาตให้ทำได้และพอพวกเขาได้เดบิวต์เป็นศิลปินแล้วกฎหลายอย่างก็จะเริ่มหายไปไม่ต้องขออนุญาตค่ายก่อนแล้วเช่นการทำศัลยกรรมการสักสามารถทำได้เพราะค่ายมองว่าพวกเขาโตแล้วตัดสินใจเองได้เลยพอเดบิวต์และโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้รับอิสระมากขึ้นแต่ถ้ายังเป็นเด็กอยู่อย่างเช่น Baby Monster ก็จะยังให้มีการขออนุญาตค่ายก่อนในบางเรื่องเพราะเด็กๆยังไม่บรรลุนิติภาวะการตัดสินใจทำอะไรอาจจะยังต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยสแกนให้ก่อนเหมือนเป็นผู้ปกครองคอยเลี้ยงเด็กๆแทนครอบครัวของพวกเขานั่นเองเรื่องอื่นอาจจะห้ามได้แต่เรื่องกินเนี่ยโดยเฉพาะรามยอนนะคะคงจะห้ามไม่ได้แน่ๆเด็กๆกินกันไม่หยุดจนแทบจะได้เป็นพรีเซนเตอร์รามยอนละมั้งเจ้าของรามยอนมาเห็นก็สามารถจ้างได้นะคะกินเก่งกินแซ่บจริงๆถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ